บสนุนโดยน้ำจิ้มไก่พันท้ายเข้มข้นโดนใจอร่อยคำไหนคำนั้นเริ่มเจ็บ ให้รีบจบด้วย Propolis Plus และมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียวเกรดญี่ปุ่นกลับมากับอังคารคุมโปงในชั่วโมงที่2นะคะแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยเก่งน้ำปิงจากซีรีส์เข็มจีราต้องรอดสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับเชฟสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่อังคารคุมโปงไม่น่าเชื่อจริงๆเซอร์ไพรส์พี่มากๆว่าเราจะได้เจอกันรายการนี้ก็ดีใจมากเลยฮะปกติฟังอย่างเดียวเลยเป็นแฟนคลับอังคารคุมโปงอยู่แล้วครับผมซึ่งเมื่อกี้เราคุยกันหลังไมค์อย่างเซฟก็อาจจะเคยเจอน้องทั้ง2คนมาแล้วพี่แนนเคยเจอพี่แนนเคยเจอน้องเก่งแต่ว่าไม่เคยเจอน้ำปิงเป็นครั้งแรกเคยเจอกันทางแบบว่าโทรศัพท์ใครที่จำได้คุณอ้วนเนาะคุณอ้วนที่โทรมาในแบนดอมในนมเปรี้ยววันนี้ได้กลับมาอีกครั้งแน่ใช่ดีใจมากแต่ว่าน้ำปิงต้องบอกก่อนว่าแก้ตัวไม่ใช่คุณเป็ดน้อยสายที่ไม่ใช่คนทักเยอะว่าน้ำปิงหรือเปล่าโทรมาเล่าเนี่ยก่อนใช่ไหมหรืออาจจะหรือเอาละหรืออาจจะยังก่อนจะยังก่อนเดี๋ยวให้ทั้ง2คนทักทายแฟนๆแล้วก็แนะนำตัวอีกสักทีละกันเผื่อว่าใครที่อาจจะเป็นแฟนคลับคันคุมโปงเพิ่งเข้ามาอะไรเงี้ยว่าเรารับบทเป็นใครในซีรีส์เรื่องอะไรบ้างได้เลยฮะเอาเก่งก่อนเนาะครับสวัสดีครับพี่ๆชาวอังคารคุมโปงครับผมก็เป็นหนึ่งในชาวอังคารคุมโปงเหมือนกันครับชื่อเก่งฮาริสบัวยอยครับผมครับน้องรับบทเป็นพ่อครูพรันในเรื่องเข็มจิราต้องรอดครับโอ้ยอย่ากดมั่งอ่ะได้เดี๋ยวให้กดแนะนำตัวก่อนแล้วเดี๋ยวน้องกดอันนี้เป็นเสียงปรบมือขอเป็นเสียงเด็กหัวเราะได้ไหมฮะได้แต่น้องจะไม่ได้ยินนะเพราะว่าน้องต้องใส่หูถึงไม่เป็นไรครับอยากให้พี่เป็นแฟนได้ยินได้สวัสดีครับน้ำปิงนภัสกรปิงเมืองนะครับรับบทเป็นเข็มจิราในเรื่องเข็มจิราต้องรอดครับครับเด็กหัวเราะอันนี้ครับนี่แน่เด็กหัวเราะโดยน้ำปิงสบายซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าโหทุกคนคือพูดถึงเอาจริงอ่ะเขาพูดถึงตั้งแต่ตอนไพลอตแล้วอ่ะแล้วก็ตอนนี้คือเดินทางมาถึง EP 4แล้ว EP 4ความเข้มข้นหรือว่ามันยังมีอะไรให้เราต้องลุ้นระหว่างทางยังไงบ้างคะพอจะเอาเท่าที่พอจะเล่าได้ครับจริงๆเรื่องมันยังเป็นเรื่องของการพูดถึงอดีตอยู่เลยครับจนถึงตอนนี้อะไรเงี้ยคือแน่นอนว่ามันต้องมีการปูพื้นฐานของตัวละครในแต่ละตัวก็พยายามเล่าว่าอดีตชาติของตัวหลักเนี่ยทั้งตัวพ่อครูแล้วก็ตัวน้องเข็มเนี่ยมีอะไรบ้างซึ่งตอนนี้ก็เล่าไปถึงชาติของเขมิกาก็คือพี่เจนิสนะครับแล้วก็มีเป็นภวัตเนาะที่อยู่ในยุคนั้นรวมถึงแบบชยศตัวละครอะไรเงี้ยรวมถึงแบบความสัมพันธ์ของคนที่อยู่ในยุคนั้นอยู่ในยุคปัจจุบันแบบตอนนี้มันก็กำลังเล่าที่จะเขาเรียกว่าอะไรปูทางไปสู่ความเป็นปัจจุบันที่ต้องมาแก้ไขกันว่าโอเคชาตินี้เราจะแก้คำสาปมันยังไงเรารู้ละว่าอดีตมันเป็น1 2 3 4แต่ต่อจากนี้เราจะรับมือกับรำพึงหรือพี่กรีนยังไงแสดงว่าหลังจากนี้กราฟมันจะค่อยๆไปสู่จุดสูงสุดแล้วใช่น่าติดตามมากใช่แต่ว่าจริงๆดูคร่าวๆอ่ะมันไม่ได้มีแค่เรื่องของความแบบผีหรือว่าน่ากลัวอย่างเดียวสิ่งที่พี่นายรู้สึกประทับใจมากคือการแบบสอดแทรกคอมเมดี้เข้าไปในจังหวะอะไรบางอย่างเนี่ยรู้สึกว่ามันทำให้เหมือนแบบทุกอย่างมันดูน่าสนใจมากขึ้นด้วยจริงๆเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์แล้วก็หนึ่งในนิยายที่กลมกล่อมที่สุดเพราะรู้สึกว่ามันมีทั้งพาร์ทของดราม่าพาร์ทความสยองขวัญพาร์ทความเชื่อความรักด้วยและอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนจะได้เห็นก็คือพาร์ทคอมเมดี้ก็จะมีตัวแบบตัวอย่างตัวชาญกับตัวเจดที่แบบเป็นพาร์ทคอมเมดี้จ๋าเลยอะไรแบบเนี้ยซึ่งตัวเขียนกีฬาก็จะมีมุมนั้นเหมือนกันแต่เป็นคอมเมดี้แบบหน้าตายอะไรแบบเนี้ยเหมือนกับพ่อครูพลันเหมือนกันที่มันจะมีมุมที่ช็อตแล้วก็ทุกคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยพ่อครูช็อตนี่อะไรแบบนี้ตามไม่ทันนี่อะไรแบบเนี้ยที่ก็จะเป็นมุมนั้นครบรถเหมือนกันเนาะครบรถเลยซีรีส์เรื่องนี้แต่ว่าหลังจากนี้ก็เตรียมตัวรับมือให้ทันนะเพราะว่าพวกคนเจ้าชู้หรอพวกเจ้าชู้พวกคนปากแข็งพวกคนเย็นชาพวกคนชอบแอบไปยิ้มกับตัวเองอะไรเงี้ยเพราะว่าแอบไปยิ้มกับตัวเองใช่เพราะว่าแน่นอนว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ BL เนาะที่ทำมาจากออริจินอลนิยายที่เป็นแบบว่าแบบ BL เลยอ่ะนั้นก็หลังจากนี้ก็ดูเรื่องของความสัมพันธ์กันได้เหมือนกันเพราะว่านอกจากเรื่องของความเข้มข้นในแง่ของการแบบความเป็นฮีโร่แล้วเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ที่น่ารักว่าพ่อครูเขาก็เริ่มแบบ
เขาก็เริ่ม ดีใจแล้วเหรอ น่ารักขึ้น ดีใจไหมไม่รู้ต้องถามเขา เพราะว่าภายใต้แว่นสีดำนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเขายังไง ก็เริ่มอมยิ้มมุมปาก ไหนขอทำให้ดูหน่อยได้ไหมยิ้มมุมปากยังไงอมยิ้มมุมปากแคป ระหว่างที่คุยกันนะมีประโยคหนึ่งที่ครูผู้ฟังก็ส่งข้อความมาแล้วผมเห็นด้วยมาก ผมรู้สึกว่าน้ำปิงอ่ะพูดเก่งขึ้นจริงๆนะ โอ้ขอบคุณครับ รู้สึกจริง ๆเลยอ่ะ ไม่ใช่แค่น้ำปิงนะครับพี่เก่งด้วย พี่ เป็นแฟนเรา ใช่แต่ส่วนมากจะพูดไปเรื่อยครับ พี่ก็เลยฟิลอยู่ แต่ดูรีแลกซ์มากขึ้น ใช่ชอบมากเลย ครับ ครับ คราวนี้ด้วยความที่เรารับบทเป็นอย่างพ่อครูอย่างเงี้ยเป็นหมอผีอย่างเงี้ย นี่ไง มันจะต้องมีการสวดมนต์ท่องคาถาอะไรเหล่านี้มันเป็นบทสวดจริง ๆ เลยนะคะ เป็นบทสวดจริง ๆ ครับพี่แนนเป็นบทสวดที่เป็นสายพุทธคุณ ครับ ก็คือบทสวดที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันนี่แหละอรหังสัมมาการแบบสวดชุมนุมเทวดา หรือการที่แบบก็จะมีบทที่ลึกหน่อยเป็นบทที่แบบปราบผีอะไรแบบนี้ เรียก ที่ ครู เรียกครูประชุมเทวดาอะไรแบบเนี้ยที่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้ยิน ครับ สัพเพทวาอะไรแบบเนี้ยใช่ก็จริง ๆ ก็ค่อนข้างที่จะศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ผมจะไม่ค่อยแบบท่องเล่นอ่ะหมายถึงว่าจะอยู่ในเฉพาะแบบในซีนหรือพิธีที่เราทำการไหว้เรียบร้อยแล้วได้ขอเรียบร้อยแล้ว ซึ่งซ้อมนานไหมถามจริง จริง ๆ ตัวบทอะซ้อมไม่นาน ครับ เพราะอย่างที่เรารู้ว่าเราเป็นคนพุทธสำเนียงหรือทำนองจังหวะอะไรเนี่ยเราจะคุ้นชินอยู่แล้ว แต่ส่วนมากจะเป็นในเรื่องของการไหว้ ถ้าสมมติว่าวันไหนที่เราไหว้ไม่ดีหรือว่าแบบเราไม่ได้ตั้งจิตดีๆอะ ค่ะ วันนั้นจะไม่ฝนตกก็ถ่ายไม่ได้อะไร แต่ได้ข่าวมาว่ากองคุณมีฝ่ายเทวสัมพันธ์โดยเฉพาะนี่ แน่นอน มีครับมีครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เนาะ Magic Director Magic Director มันคืออะไร คือมัน ก ต้ อ อง งไม่เต็ม มันต้องไหว้แบบจริงจังเลยใช่ไหม ต้องไหว้ ใน จ ทุ ริ ก ง ค จั รั้ ง ง ครับ จริงจัง เพราะว่า จริงจัง เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เล่นกับความเชื่อ ใช่ แล้วก็ คุณก็โดนทักว่าคุณต้องไหว้ทุกซีนเลยป่ะ ใช่ เหรอ ตอนที่ ครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นจริงจังเนี่ยคือเราไปไหว้กันถึงวัดที่อุบลเลยเพราะว่าอยากแบบ เดินสายทำบุญ เดินสายทำบุญเพื่อแบบเติมบุญเนาะเพื่อให้อะไรมันแบบดีขึ้นแต่ว่าหลวงพ่อท่านก็ทักมาว่าแบบคนที่เล่นเป็นเข็มจีราเนี่ยต้องไหว้นะแบบทุกคิวเลย อันนี้คือรีมาร์คสำคัญ แต่คนอื่นก็ต้องไหว้ด้วย ครับ เพื่อความสบายใจแล้วก็เพื่ออะไรให้มันราบรื่นอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าถึงจะไหว้ทุกคิวถึงจะมี Magic Director มีเทวสัมพันธ์ ก็ยังไม่ไหวเราก็มีเรื่องเล่าจากในกองมาฝากพวกเราอยู่ดี แน่นอน แน่นอน เริ่มจาก อยากฟังมาก เริ่มจากใครก่อนดี เริ่มจากใครก่อนดี น้ำปิงก็ได้ น้ำปิง โอเค ถ้าตาม ส่วนใหญ่เป็นเรื่องในกองไหมน้ำปิง เป็นเรื่องในกอง วันนี้เป็นเรื่องในกองเลย อ๋อโอเค แค่เพราะว่าแค่เรื่องในกองนี่ก็ ก็เยอะแล้วใช่ไหม แล้วก็เป็นเรื่องที่เพิ่งเจอกันมาล่าสุด ได้ น้ำปิงเตรียมมา 2 เรื่องมี ครับ วิธีปลุกผีกับโลเคชั่นหลอนกับใครตามมาจากกองน้องอยากเล่าเรื่องไหนก่อน ครับเอาเป็นพิธีปลุกผีกับโลเคชั่นหลอนแล้วกันนะครับ มาเรื่องราวเป็นยังไงคะ คือเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นในคิวหนึ่งที่เราต้องไปถ่ายทำในต่างจังหวัดเนาะเป็น ค่ะ จังหวัดแห่งหนึ่งที่ค่อนข้างขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของแบบพูดผีวิญญาณเรื่องของแบบมันมีสถานที่ที่แปลกๆอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวเราไม่ได้รู้ว่าสถานที่ตรงนั้นหรือตรงไหนมันเป็นที่ที่เฮียนเนาะเพราะเราไม่ใช่คนในพื้นที่ ภาคอีสานไหม ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ อ่า โอเค อ่า แต่ว่าคือความที่โลเคชันของเข็มจีราเนี่ยมันใช้หลายที่มากแบบทีมโลเคชันสเกลโลที่ค่อนข้างแบบทำถึงจริงๆ ในแง่ของบรรยากาศ ในแง่ของความสมจริง แล้วก็ในแง่ของสิ่งที่มันมองไม่เห็นอะบางทีเราก็รู้สึกว่าไม่รู้ว่าทีมโลเคชันเขาใช้เซนส์หรืออะไรนำทางให้เขาไปเนี่ยพอไปถึงโลเคชันนั้นที่เราก็ค่อนข้างแปลกใจเพราะว่ามันเป็นโลเคชันที่รู้สึกแบบพอไปถึงหลังจากลงรถตู้คือเรารู้สึกว่ามันเป็นโลเคชันที่เย็นเยือกมาก มันเป็นโลเคชันที่เราไปถึงแล้วเราก็รู้สึกแปลกๆคือทุกทีมันจะไม่มันคือเราไปออกกองอะเนาะ50-60 คิวมันจะมีบางคิวที่เรารู้สึกจริงๆว่ามันไม่เหมือนทุกที มันมีอะไรแปลก มันมีอะไรแปลก ๆแล้วคือคิวที่พูดถึงเนี่ยพอน้ำปิงลงไปเนี่ยก็เราก็ไปเดินเล่นไปอะไรเนาะซึ่งสถานที่ที่ไปเนี่ยมันเป็นโลเคชั่นคล้ายๆกับสถานปฏิบัติธรรมซึ่งสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยจำได้ว่ามันอยู่ไกลมากคือต้องเผื่อเวลาในการเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยไปถึงจังหวัดนั้นไปถึงโลเคชั่นนั้นเนี่ยนานพอสมควรและแบบไม่แน่ใจว่าน่าจะประมาณ3 ชั่วโมงหรืออะไรซัมติงประมาณนั้นเพื่อให้ไปถึงนะครับแล้วพอไปถึงเนี่ยก็
โอเคสถานปฏิบัติธรรมแล้วก็คงไม่มีอะไรอะไรเงี้ยหมายถึงว่ามันก็ดูเป็นปกติ แต่ที่มันแอบแปลกก็คือมันไม่ค่อยมีคนนะมันคือมันบรรยากาศมันก็วังเวงแล้วด้วยความที่ตัวสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยมันปลีกวิเวกออกมาจากตัวในเมืองหรือในตัวบ้านเรือนหรือชาวบ้านอะไรเงี้ยค่อนข้างมาก คือมันต้องขับเข้าไปในป่าทางโค้งอะไรที่มันแบบ ซับซ้อน คือมันห่างไกลจากคนละกันเอางี้ เราคิดในใจว่า เนอะ ใช่เราคิดในใจว่า ถ้าเราอยากซื้อน้ำตอนดึกหรือหิวข้าวตอนดึกเนี่ยมันคงยาก เพราะว่าไฟก็ดูไม่ได้มีเยอะ มันก็ดูเป็นทางเปลี่ยวอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็ติดกับภูเขา ติดกับในส่วนที่มีถ้ำอะไรเงี้ยครับซึ่งพอวันนั้นไปถึงก็ไม่ยังไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็โอเคเตรียมตัวเข้าเลชั่นเพราะว่าวันนั้นเป็นคิวไนท์เนาะซึ่งคิวไนท์ที่ว่าเนี่ยมันก็ว่าในเรื่องของซีนที่ต้องเล่นเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อต้องเล่นเกี่ยวกับเรื่องของการทำพิธีบางอย่าง ซึ่งยังพูดถึงมากไม่ได้เป็นหนึ่งในซีนสำคัญของซีรีส์ ยังไม่ถึง ต้องรอ EP นั้น ใช่ครับซึ่งส่วนหนึ่งที่เราต้องทำก่อนเลยคือเราต้องไปถึงแล้วเราต้องรีบไหว้เพราะว่ายังไงเขาก็กำชับเนาะ Magic Director บอกว่าต้องไหว้จริงๆแล้วต้องไหว้ในองศาที่ถูกต้องของจุดนั้นว่าไม่ใช่แบบอยากไหว้ตรงไหนก็ไหว้นะอะไรเงี้ยเขาก็วางของไหว้วางธูปเทียนวางอะไรในทิศที่มันแบบถูกต้องใช่ไหม ทิศนี้นะอะไรเงี้ยแล้วต้องรีบไหว้ก่อนพระอาทิตย์ตกเพราะเขาบอกว่าถ้ามาช้าแล้วไหว้ไม่ทันมันอาจจะเอฟเฟกต์ได้เพราะว่ามันกลายเป็นว่าเราก็ไม่ได้ไหว้ขอแล้วถ้าไหว้ตอนค่ำมันก็จะเหมือนกลายเป็นเหมือนไหว้ผีไปซะอะไรเงี้ยแทนที่จะไหว้เทพเทวดาผิดเวลาปุ๊บไหว้ผีทันทีผิดเวลาปุ๊บคนที่จะมารับในสิ่งที่เราขอหรือว่าอันเนี้ยมันก็จะเป็นอย่างอื่นไปแล้วที่มันไม่ใช่สิ่งที่แบบไม่มีทางรู้ว่ามันจะเป็นอะไรเงี้ยใช่ก็แล้ววันนั้นไหว้ทันไหมไหว้ทันแล้วก็เราก็รีบมากแล้วก็โอเคอย่างน้อยก็สบายใจนะว่าไหว้ทันอะไรเงี้ยแต่ว่าวันที่ไปถึงที่โลก็โอเคเต็มตัวพอจะต้องเข้าซีนเนี่ยมันมืดละเพราะมันเป็นไนท์ซึ่งตอนไอจะเริ่มพิธีเนี่ยเราก็มันก็รู้สึกแปลกๆแล้วเนาะเพราะว่าตรงสถานปฏิบัติธรรมมันเหมือนเป็นเบสกองอะฮะที่เอาไว้แบบมีทีมแคทเทอริงอาหารมีทีมเสื้อผ้าอะไรอยู่ตรงนั้นซึ่งมันจะอยู่ในห้องเหมือนแบบอาคารอเนกประสงค์อะที่ดูเก่ามากๆที่เป็นแบบเรือนกระจกแบบเป็นโถงโล่งๆอะไรครับแล้วก็มีพระวางเก่าๆวางไว้อยู่ตรงหัวมุมอะไรเงี้ยก็เราก็รู้สึกว่าตรงนั้นมันก็แอบน่ากลัวอยู่อะไรเงี้ยเพราะมันดูแบบมันก็ดูไม่ได้ใหม่แล้วก็ดูสุดโทรมพอสมควรแล้วตอนที่เราอยู่ตรงนั้นเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ได้ถ่ายตรงนั้นเนาะมันต้องเดินเท้าเข้าไปในป่าอีกประมาณแบบ 5-10 นาทีเพื่อไปถึงโลเคชั่นตรงนั้นเพราะมันติดกับสถานปฏิบัติธรรมทีนี้พอคนอื่นเริ่มไปแล้วอะเริ่มเข้าซีนกันแล้วเราที่ตามมาทีหลังเนาะด้วยตัวเข็มในวันนั้นเนี่ยในคิวนั้นน่ะไม่ได้เข้าก่อนคนอื่นคือมีคนอื่นแบบไปสแตนบายมีพี่ทีมงานไปเตรียมโลเคชั่นอะไรตรงนั้นอยู่แล้วซึ่งทำให้เราต้องอยู่กับคนไม่กี่คนที่อยู่ในแบบอาคารอเนกประสงค์นั้นนะครับซึ่งเราจริงๆเราน้ำปิงยังไม่ได้สัมผัสถึงอะไรแต่แค่รู้สึกว่ามันมีมนต์แปลกๆที่เหมือนมันมีแบบคนจับจ้องเราตลอดเวลาทั้งที่บริเวณตรงนั้นน่ะมันไม่ได้มีทีมงานอะไรอยู่เยอะมันจะมีแค่แม่นางเนาะแม่นางเนี่ยเป็นคนที่ทำอาหารทำเตรียมขนมเตรียมอะไรของว่างอะไรครับเครื่องดื่มจะอยู่ตรงนั้นในเบสเดียวกันกับเราซึ่งโอเคตอนนั้นก็ไม่ได้มีใครเยอะแล้วก็อยู่ไปเงี้ยฮะแต่ว่าเหมือนเรามารู้ทีหลังว่าในบริเวณนั้นเนี่ยคนที่อยู่กับเราอ่ะเขาเป็นคนมีเซนส์ก็คือแม่นางเนี่ยคือเขาเห็นว่ามีคนมาแบบมาอยู่ดูเขาแบบมุงเหรอไม่ครับมีคนที่มาเหมือนช่วยแม่นางในการแบบดูแลต่างๆใดๆอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะว่าความต้องการเขาเป็นแบบเจตนาที่ดีหรือไม่ดีหรืออะไรเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่ามันก็แปลกๆน่ากลัวนะเพราะว่าตัวแม่นางเองเขาก็ไม่ได้จิตแข็งขนาดนั้นนะบางทีเขาก็กลัวเขาก็ไม่กล้าอยู่คนเดียวก็ต้องแบบหาคนมาอยู่ด้วยหาโลเคชั่นมานั่งด้วยอะไรเงี้ยซึ่งก็เราก็ไม่ได้รู้เรื่องจนมารู้ทีหลังก็โอ้ยคนลุกตามอยู่เนี่ยครับแล้วเหมือนพอไปรู้ว่าเหมือนเขาก็เล่าในดีเทลว่าคนที่เขาเห็นวิญญาณดวงวิญญาณที่เขาเห็นน่ะคือเห็นเป็นวิญญาณของแม่ชีใช่ซึ่งแม่ชีคนเนี้ยเหมือนมาแบบวนเวียนมาดูมาสอดส่องพฤติกรรมอะไรของคนที่อยู่ในแบบเบสนั้นเนี่ยเกือบตลอดเวลาในสิ่งที่แม่นางเล่าให้ฟังนะครับซึ่งก็เราก็หรออะไรเงี้ยครับว่าอาจจะเป็นแม่เป็นชีที่อยู่ตรงนี้มานานแล้วหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอได้ฟังลึกไปมากกว่านั้นนะคือ
เขาก็เหมือนอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าคือโลเคชันเนี่ยได้สืบเรื่องสืบราวมาประมาณนี้ว่าจริงๆดวงวิญญาณที่เราเห็นเนี่ยเขาคือแม่ชีที่เคยมาปฏิบัติธรรมตรงนี้แต่ว่ามันก็เกิดเหตุเรื่องราวอะไรที่เราก็ไม่ทราบได้เนาะแต่ว่าคือเขาก็เหมือนแบบ เสียชีวิตเหรอ เสียชีวิตตัวเองที่บริเวณป่าซึ่งมันเป็นทางที่เราเข้าไปถ่ายทำกันตรงนั้นพอดีมันจะมีเวิ้งบางอย่างที่ระหว่างทางมันจะมีเวิ้งแปลกๆที่เหมือนแบบเดินเข้าไปแล้วเราจะเห็นว่าเอ้ยทำไมมันถึงอยู่ดีๆมันถึงมีเวิ้งอะไรตรงนี้อะไรเงี้ยมันเหมือนสามารถตั้งบ้านได้แต่มันเหมือนถูกรื้อถอนออกไปหรืออะไรเงี้ยฮะซึ่งในคิวนั้นเนี่ยนะมินก็จำได้ว่ามันมีรถห้องน้ำไปจอดอยู่ตรงนั้นแล้วก็โอเคมันอาจจะเป็นที่ที่เขาแบบโลเคชั่นที่เคยแบบเขามาทำถางไว้หรือเปล่าเพื่อให้รถห้องน้ำจอดได้อะไรเงี้ยเพราะก็ดูมีหลายทีมมาถ่ายไหมเราก็เลยคิดกับตัวเองเนาะแต่ว่าวันนั้นเองที่หลังจากที่เราเข้าซีนเนี่ยกลายเป็นว่าเราก็เขาเรียกว่าเราก็มาเข้าห้องน้ำปกติเพราะว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้กลัวขนาดนั้นเพราะว่าคนมันเยอะตอนนั้นเรารู้ยังไม่รู้ด้วยน้ำปิงไม่ใช่คนเซนแรงขนาดนั้นเราก็ไม่รู้แล้วก็แม่นางก็ยังไม่ได้เล่าเพราะไม่มีใครกล้าเล่าในวันเกิดเหตุไม่มีใครกล้าเล่าในวันที่เราอยู่ในกองซึ่งพอเราไปเข้าห้องน้ำตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเนาะก็ไปกับน้องช่างแต่งหน้าคนนึงอะไรเงี้ยก็รอพี่อยู่ข้างหน้านะอะไรเงี้ยพอหนูขึ้นไปเข้าห้องน้ำแล้วหนูก็ลงมาคือพอเราเปิดประตูห้องน้ำที่มันจะมีความสูงออกไปเรามองไปตรงข้างหน้ามันมีความแบบวังเวงแปลกๆแล้วมันเหมือนมีคนดูเราอ่ะซึ่งน้องอ่ะไม่ได้ยืนอยู่ข้างล่างแล้วเหมือนน้องขยับไปยืนบริเวณแบบห่างออกไปจากรถห้องน้ำนิดนึงเพราะว่ามีคนเดินลงอะไรอย่างเงี้ยครับพอเราเห็นในจุดนั้นเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีมูลแปลกๆแล้วเรากลัวจริงๆแบบไม่เคยรู้สึกขนลุกขนาดนี้อยู่ดีก็ขนลุกมากแล้วเราก็คงไม่ได้มีอะไรก็อาจจะแค่รู้สึกว่ามันดุมันมืดมั้งเราเลยกลัวอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าพอผ่านไปเราก็ได้มารู้ว่าที่บริเวณนั้นเป็นที่ที่เขาเคยมามันเหมือนกับรถห้องน้ำเราอะแอบไปอยู่ใกล้บริเวณนั้นในบริเวณที่เขาแบบจากไปอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราก็ไม่รู้นะว่าเขาจะคิดยังไงกับเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าโอเคการที่เราทำธุระหรืออะไรตรงนั้นเราก็ไม่ได้ทราบได้ว่าเขาโอเคหรืออะไรไงหรือทีมโนเวชั่นได้มีการบอกกล่าวอะไรเนี่ยพิงก็ไม่ได้ทราบในรายละเอียดแต่แค่รู้สึกว่าจริงๆมันก็ทีมงานก็คงไม่รู้นะว่าตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นมาก่อนอะไรเงี้ยเพราะก็ไม่มีใครกล้าพูดกับเราก่อนอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบทำให้เราแบบขนลุกมากแล้วไม่ได้มีแค่เราที่เห็นคือมีพี่ผู้จัดการเราเนี่ยก็คือมีชาที่ดูแลกันตลอดเวลาออกกองนะครับก็เขาก็มีจังหวะที่ต้องกลับไปรับคนที่เบสหรือบางทีเดินไปเข้าห้องน้ำเองเพราะว่าน้องอยู่ในเซตอะไรเงี้ยครับมันกลายเป็นว่าแม่คือมิชาเนี่ยเห็นแบบอยู่ดีๆเดินผ่านแล้วก็เห็นว่าอุ้ยมันบริเวณเวิงๆนั้นน่ะมันเหมือนมีโกรธหรืออะไรสักอย่างที่มันเหมือนเจดีย์ขึ้นมามันแบบสีขาวแล้วเขาก็งงว่าทำไมถึงมาตั้งอยู่ตรงนี้เพราะว่าตอนแรกคือเหมือนเขาไม่ได้เห็นว่ามันมีสิ่งนี้อยู่แล้วเขาก็เหมือนแบบเอกใจงงแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็เดินไปนะครับแล้วเหมือนขากลับอ่ะเขาก็รู้สึกว่าอยากรู้ทีว่ามันคืออะไรแต่เหมือนพอกลับมาแล้วอ่ะมันอีใจดีอีอัฐิสีขาวนั้นมันก็ไม่ได้มีแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนอุทานกับตัวเองซึ่งกลายเป็นว่าทางเราอ่ะก็แอบแบบตกใจว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นอะไรเงี้ยจนได้รับรู้เรื่องราวคือไปแบบลองแบบสอบถามว่าคือคิดไปเองไหมหรือมีคนอื่นที่รู้สึกว่าสัมผัสได้เหมือนกันในบริเวณนั้นอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าค่อนข้างเข้าใจตรงกันว่าสิ่งที่สัมผัสได้น่าจะเป็นมวลพลังงานของแม่ชีท่านนี้แหละที่อยู่บริเวณนี้อยู่แล้วหรือเวลาคนที่เข้ามาถ่ายทำอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องมีเขาแบบคอยซอนอยู่ใช่ไหมอาจจะดูแลใช่ดูแลว่าเกิดอะไรขึ้นมาทีมงานใครทำอะไรยังไงคือเขาอาจจะมีแอคชั่นอะไรของเขาบางอย่างก็ได้ซึ่งมันทำให้การถ่ายทำพิธีนี้นะครับซึ่งมันต้องปลุกอะไรพลังงานบางอย่างออกมาเนี่ยมันก็ยังไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรมันก็ยังดำเนินไปได้ไม่ได้ดีมากอ่ะคือมันเป็นโลเคชั่นที่ทุกฝ่ายไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่เอางี้แล้วกันเป็นโลเคชั่นที่เกิดปัญหาเยอะมากจุกจิกนั่นนี่มันต้องเกิดอะไรตลอดเพราะว่าเราไม่ได้ไปครั้งเดียวแล้วก็มีการ
ไปถ่ายซ่อมถ่ายแก้อะไรครับซึ่งก็เราหลังๆเราก็เลยพยายามที่จะไหว้บอกก่อนทุกอย่างแล้วก็ทำให้มันเป็นพิธีเป็นที่เป็นทางเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นกับเรื่องนี้เพื่อกันความปลอดภัยแล้วก็เพื่อเป็นการขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บริเวณนั้นจริงๆเพราะเราไม่มีทางรู้ว่าเขาจะเข้าใจเราแค่ไหนว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยคืออะไรหรือว่าเรามีเจตนายังไงอะไรเงี้ยคือถ้าเขาเข้าใจก็ดีในแง่ของการที่ปกปักดูแลรักษาพวกเราเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่มันทำแล้วมันเกินไปกว่านั้นนะมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรตามมาได้ก็ไหว้ไว้ก่อนเพื่อความสบายใจด้วยแล้วก็เพื่อจะให้งานเราราบรื่นด้วยใช่ครับแล้วโลเคชั่นนั้นก็ไม่ได้ใช้อีกเลยฮะหลังจากที่มีความพยายามหลายครั้งแล้วทุกครั้งที่น้องไปอ่ะรู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องทุกครั้งเลยไหมหรือแค่ครั้งแรกทุกครั้งครับทุกครั้งเลยเหรอทุกครั้งคือบริเวณโถงอเนกประสงค์เนี่ยว่าขนลุกแล้วว่ารู้สึกว่ามันเหมือนแบบวังเวงแล้วอะแต่ห้องน้ำไอบริเวณทางเดินที่จะต้องเดินเท้าเข้าไปในป่าแล้วเพื่อไปเจอกับต้นไม้ที่มันเป็นต้นใหญ่มากแบบประมาณ 4-5 คนโอบอ่ะมันรู้สึกมากมันรู้สึกมากมันรู้สึกมากๆว่าแบบว่ามันเหมือนมีคนดูตลอดเวลาแล้วสิ่งที่ Magic Director แบบหรือคนที่มีเซนส์ของทีมโลเคชั่นบอกเราคือว่าทุกครั้งที่มีการถ่ายทำที่เนี้ยรู้ไหมว่ามีดวงวิญญาณมาแบบยืนลุมดูแบบเยอะมากเขาไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นที่ของการเสียชีวิตอะไรของคนเยอะๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นสุสานเก่าหรือเป็นอะไรเขาไม่รู้เลยแต่รู้ว่าทุกครั้งที่มีเด็กๆหรือมีอะไรมาเดินมาอะไรกันเนี่ยเขามาลุมดูตลอดถ้าทำพิธีหรืออะไรสักอย่างนี่คือแบบเขากลูมาดูเลยมันเป็นมวลพลังงานแบบที่แบบเฮ้ยงงว่าทำอะไรแบบจุดไฟปึ้งเนี่ยเขาแบบเขางงเลยว่าทำอะไรเหมือนเรียกเขาอะไรเงี้ยซึ่งก็โอเคมันเป็นเรื่องของการสื่อสารเนาะบวกกับสถานที่ที่โอเคมันอาจจะไม่ได้เฟรนลี่กับซีนนั้นมันก็อาจจะแบบมีเรื่องราวอะไรมาใช่น้องเก่งได้ไปโลนี้ด้วยไหมคะไปโลนี้ด้วยไปด้วยหรอแล้วเรารู้สึกไหมจริงๆก็โลเนี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่หมายถึงว่าในมุมของเก่งนะเก่งรู้สึกว่าเป็นพาร์ทหนึ่งที่เก่งรู้สึกสบายใจอ้าวเหรอใช่โลเนี้ยนะเรากลับสบายใจจิตอาจจะไม่ตรงกันจิตอาจจะไม่ตรงกันคือเก่งอ่ะได้ขึ้นไปบนถ้ำอะไรแบบเนี้ยใช่หมายถึงโลนี้ใช่ไหมคะโลนี้มันก็จะคนละมูดกับโลกับข้างล่างนะใช่แต่ตอนถ่ายทำพิธีก็รู้สึกเหมือนกันอยู่เหมือนกันแต่ว่าพอน้องบอกว่าโลนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่แปลว่ามันจะต้องมีโลอื่นที่เก่งประสบมามีอัพเวลเดี๋ยวเบรกก่อนกลับมาเดี๋ยวมาฟังเรื่องเล่าจากน้องเก่งค่ะได้เลยข่าวคลุมโปง X สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่พันท้ายต้นตำรับความอร่อยเข้มข้นโดนใจอร่อยคำไหนคำนั้นอย่าปล่อยให้ชีวิตสะดุดถ้าเริ่มเจ็บ ให้รีบจบด้วย Propolis Plus สเปรย์บรรเทาอาการเจ็บคอและอาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียวเกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจกพุงEFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวพามีน้องแมวเมียวชอบกินพามีกินแล้วสุขภาพดีต้องพามีอาหารแมวพามีผลิตจากปลาเนื้อขาวไม่เติมเกลือตัวแน่นขนสวยเจ๊เลือกอาหารแมวพามีทาดก็อุ่นใจเกมการลงทุนถ้าอยากชนะต้องมีหมากให้ครบเลือกวางแผนได้อย่างมั่นใจกับกรุงไทย Investment ก้าวรุกตลาดทองซื้อขายง่ายถอนทองได้จริงก้าวลุยหุ้นโลกสะดวกบนกระดานหุ้นไทยก้าวบุกหุ้นกู้พันธบัตรตลาดรองซื้อขายได้เงินทันทีก้าวคว้าหุ้นกู้อนุพันธ์คุ้มครองเงินต้นแบบที่คุณเลือกได้ทุกก้าวสู่การลงทุนที่คุณวางแผนได้เซิร์ชเลยกรุงไทย Investment ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน Promise เธอจะกลายเป็นแมวที่สุขภาพดีอย่างนี้อาหารแมวพรามีผลิตจากปลาเนื้อขาวไม่เติมเกลือตัวแน่นขนสวยเจ๊เลือกอาหารแมวพรามีชุดพร้อมรองเท้าพร้อม
สายจูงพร้อม ทั้งนุชทั้งนอนเตรียมตัวบัสพรีเซนต์พาวเวอร์หมาราธอนชวนนุชและนอนสี่ขามาปล่อยพลังอุ้งเท้าเปลี่ยนทุกก้าวให้มีพาวเวอร์บัตรนุชและนอน2กิโลเมตร750 บาทฟันรัน5กิโลเมตร650 บาทและมินิมาราธอน10กิโลเมตร750 บาทวิ่งพร้อมกัน8พฤศจิกายนที่สวนสาธารณะบึงหนองบอนเปิดรับสมัคร18สิงหาคมนี้ทาง www.ranla.com รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายมอบให้มูลนิธิเพื่อสุนัขในซอย EFM Playlist of the Month Chant of the Month ประจำเดือนสิงหาคม อยากจะกอดเธอนานๆ Black Heart เพลงไหนจะเป็น 20 อันดับเพลงที่ถูกนำมาสร้างเพลย์ลิสต์มากที่สุดประจำสัปดาห์ของ EFM 94 ตามเชียร์กันได้ทุกวันเสาร์บ่าย 3-5 โมงเย็นกับดีเจพีมที่นี่ EFM 94 ทอล์กอารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวสนับสนุนโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทยองค์กรนวัตกรรมเพื่อการเดินทางและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น EFM 94 ทอล์กอารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว หยุดให้รางวัลตัวเองสักทีเงินในบัญชีจะหมดแล้ว EFM 94 ทอล์กอารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว อังคารคลุมโปง สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่พันท้ายเข้มข้นโดนใจอร่อยคำไหนคำนั้นเริ่มเจ็บ ให้รีบจบด้วย Propolis Plus และมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหนียวเกรดญี่ปุ่น ก่อนจะไปฟังเรื่องราวจากน้องเก่งนะคะวันนี้ขอบคุณก่อนน้ำจิ้มไก่พันท้ายต้นตำรับความอร่อยเข้มข้นโดนใจอร่อยคำไหนคำนั้นค่ะอย่าปล่อยให้ชีวิตสะดุดถ้าเริ่มเจ็บแฮมให้รีบจบด้วย Propolis Plus สเปรย์บรรเทาอาการเจ็บคอและอาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียวเกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจกพุงค่ะ ผมชอบเลยรู้ป่ะระหว่างที่เราเล่าหลังไมค์กันอยู่ อย่างไร แล้วน่าจะเป็นภาพจังหวะแบบเก่งกำลังขนลุกอยู่ คนเลยถามว่าเราคุยเรื่องอะไรกันเนี่ย ไม่บอก เราเห็นเลยนี่ ภาพเรา ไม่บอก ไม่ได้เลยล่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยเวอร์ชั่นอันคัทพูดเล่นนะไม่ดีนะ มาฟังเรื่องจากน้ำปิงไปแล้ว ครับ ฟังเรื่องจากเก่งบ้างดีกว่า ได้เลย เป็นอีกหนึ่งโลเคชั่นในซีรีส์นี้เหมือนกัน เป็นอีกหนึ่งโลเคชันแล้วก็เป็นพาร์ทที่ติดกันเลย เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราถ่ายไทม์ไลน์ที่เกี่ยวกับไสยศาสตร์เกี่ยวกับความเชื่อต่อๆกันเลย มาเริ่มเลยเรื่องนี้เป็นยังไงคะ จริงๆเรื่องมันก็เริ่มจากการที่เราต้องออกโลต่างจังหวัดนี่แหละฮะมันเป็นช่วงที่ไทม์ไลน์ที่มันเป็นต่างจังหวัดอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเขาอยากเก็บต่างจังหวัดให้ครบก่อนในพาร์ทแรกอะไรแบบเนี้ยเราค่อยไปเก็บในเรือนพ่อครูเพราะเรือนพ่อครูมันอยู่กับที่อยู่แล้วเราสามารถแบบถ่ายทำได้ง่ายมากอะไรแบบเนี้ยก็น่าจะเป็นจังหวัดแรกๆเลยที่เราไปแล้วก็เป็นจังหวัดที่ถ้าพูดถึงทุกคนน่าจะรู้เลยว่าเป็นจังหวัดอะไรใช่ก็เดินทางประมาณไม่ไกลประมาณ2ชั่วโมงได้มีคีย์เวิร์ดด้วยใกล้กรุงเทพอะเนาะ ใกล้กรุงเทพชื่อดั แล้ว ง ก็ ชื่อดังเนาะ ครับจะไม่อื่นก็เดินทางไปครับจำได้ว่าเดินทางไปประมาณตอนบ่ายๆเพราะว่าทุกซีนที่เราออกต่างจังหวัดเนี่ยมันจะเป็นซีนไนท์แล้วก็เราจะถ่ายซีนที่เกี่ยวกับกลางคืนทั้งหมดอะไรก็ออกไปก็เดินทางไปมันเป็นซีนที่ทุกคนจะย้อนไปในอดีตอะไรแบบเนี้ยใช่ก็ไปถ่ายทำแล้วก็ไม่ใชสิมันคือกลางวันมันคือกลางวันเลยแต่เราเดินทางไปนอนก่อนไปค้างคืนที่นั่นก่อนเพราะว่าเราต้องถ่ายทำ2-3 วันติดเหมือนกันแล้วก็เริ่มแรกมาก็คือเราเข้าไปที่โลมันเป็นเหมือนกับสถานที่ที่แบบเขาเช่าให้ถ่ายภาพยนตร์ถ่ายซีรีส์ถ่ายละครอยู่แล้วอะไรแบบนี้แล้วก็เข้าไปก็คือโอ้โหบ้านคือสวยและขลังมากคือมันเข้ากับพาร์ทหนึ่งของเข็มจีรามากๆอะไรแบบนี้ซึ่งเป็นพาร์ทย้อนยุคแล้วก็ข้างหน้าเปิดไปก็เป็นบ้านแบบสีขาวสวยมากแล้วก็ข้างหลังติดกับคลอง
ใหญ่มากแล้วก็น้ำแบบไหลเชี่ยว นี่ห่วงจุ้ยเลิศมาก น้ำไหลเชี่ยวแล้วก็มีชานยื่นออกไปเป็นศาลาเหมือนที่เราเห็นในหนังสมัยก่อนละครพีเรียดอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เป็นเนินลงไปโหตอนแรกก็คือเดินชมสวยมากอะไรแบบนี้แล้วก็จะมีโรงเรือนที่แบบเราแต่งหน้ากันอะไรแบบนี้อยู่ข้างหลังส่วนโรงถ่ายก็จะอยู่ข้างหน้าเลยแล้วก็แต่งหน้าซึ่งวันนั้นมันเป็นซีนที่เกี่ยวกับการตายเป็นซีนที่เกี่ยวกับการตายแล้วก็เราถ่ายเซตติ้งทุกอย่างเหมือนงานศพทั้งหมดหมายถึงว่าองค์ประกอบพิธีรูปภาพหีบศพเอาให้เหมือนจริงอ่ะเหมือนทุกอย่างแล้วก็ตามหลักการซึ่งก่อนถ่ายทำเราก็ได้ไหว้แหละเหมือนกับทุกคิวแหละไหว้ขอพรว่าแบบขอให้วันนี้แบบทำงานราบรื่นแล้วก็ขอเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่นั่นอะไรแบบนี้ใช่ก็ถ่ายทำไปได้สักพักหนึ่งจนซีนหนึ่งที่มันอิโมชันอลมากก็คือซีนที่แบบตัวละครเนี่ยกลับมาซึ่งตอนนี้น่าจะออนไปแล้วล่ะหมายถึงตัวละครกลับมาแล้วก็เห็นว่าแบบคนที่รักเสียซึ่งมันเกิดอิโมชันที่เกิดการถกเถียงหมายถึงว่ามันมี value มีเสียงมีอิโมชันมีการด่ามีการใช้ถ้อยคำหยาบคายอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็มีพี่Magic Director อย่างที่เรารู้กันว่าเขาก็จะมีเซนส์ที่เกี่ยวกับพูดผีเกี่ยวกับแบบเจ้าที่อะไรแบบเนี้ยซึ่งเขาก็เดินมาบอกว่าแบบเอ้ยตอนเนี้ยคือเหมือนเจ้าที่ของเขาเนี่ยเขามายืนดูแล้วก็มาถามเราว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นโอ้ยเหมือนเขาก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันคือละครอ่ะเนาะใช่โอ้ยเก๋นะเราขนลุกผมอยากถอดเสื้อแล้วโชว์ขนไม่เป็นไรเชื่อไม่ต้องถอดแล้วก็คือเขาก็ถามแหละว่าทำไมมันถึงเกิดเซตติ้งนี้ขึ้นมันคือเรื่องจริงหรือว่าอะไรแล้วทำไมต้องมาเกิดขึ้นในบ้านของเขาซึ่งผมก็กลับไปคิดว่าเฮ้ยหรือว่าทีมงานเราไม่ได้ไหว้ก็เลยไปถามทีมงานก็บอกว่าอุ้ยไหว้แล้วนะแล้วก็ไหว้ดีด้วยอะไรแบบเนี้ยซึ่งเราก็ไม่สบายใจก็เลยออกไปมันก็จะมีแบบเหมือนโป่งดินแบบคุมอยู่หลังบ้านซึ่งมันผิดปกติมากๆที่มันจะไปอยู่ตรงนั้นแล้วฮวงจุ้ยแบบมันเป็นฮวงจุ้ยที่เหมือนกับว่าตรงนี้เป็นเนินใช่ไหมครับแล้วก็เป็นโป่งขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยแล้วตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำซึ่งจะหันหน้าออกไปแบบนี้ครับใช่แล้วพี่ Magic Director ก็บอกว่าไหว้ตรงนี้ตรงโป่งเลยเหรอตรงโป่งไหว้ตรงนี้ขอเขาแล้วก็หันหน้าไปทางแม่น้ำอะไรแบบนี้หลังจากนั้นก็ไหว้เสร็จก็สบายใจขึ้นก็เข้าไปถ่ายทำต่อเซตติ้งทุกอย่างเหมือนงานศพทุกอย่างเลยเข้าไปคือซีนนั้นเรียกว่าราบลื่นทุกอย่างหมายถึงว่ามันโฟลว์มันแบบอิโมชันอลแล้วซึ่งมันเกี่ยวกับความเชื่อแล้วเกี่ยวกับการตายอะไรแบบเนี้ยซึ่งเก่งเชื่อว่านักแสดงอาจจะอินเรื่องนี้มากๆเพราะว่าทุกคนเคยเสียใจเคยร้องไห้อะไรแบบนี้ทุกอย่างมันก็โฟลว์ไปจนถ่ายทำมาจนค่ำอะไรแบบเนี้ยก็มานั่งกินข้าวคุยกันก็ถามว่าพี่เราเขามายืนอยู่ตรงไหนเขามายืนอยู่ตรงชั้น2ตรงชานแล้วพี่เขาเดินผ่านพอดีเขามองเห็นแบบยืนอยู่ข้างบนแล้วเขาก็แบบคุยกับว่าทำไมมาทำอะไรกันที่นี่แล้วเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาแจ้งไหมคะว่ามาถ่ายซีรีส์ใช่เขามาถ่ายซีรีส์เสร็จปุ๊บก็เหมือนกับว่าเขาชอบการแสดงอยู่แล้วหมายถึงว่าที่นั่นมันคือโลที่แบบถ่ายละครอยู่แล้วเขาแบบเขาชื่นชมอยู่แล้วแต่ที่มันผิดก็คือทีมงานใส่รองเท้าเข้าไปในบ้านซึ่งตอนแรกที่เราถ่ายทำกันเนี่ยเราก็คิดว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแบบเขาถึงโกรธแล้วเราก็ไหว้ดีอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยซึ่งก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำเนี่ยพี่ Magic Director ก็บอกว่าทุกคนต้องถอดรองเท้านะแล้วก็ห้ามแบบทำอะไรที่มันลบหลู่อะไรแบบเนี้ยแต่
ก็จะมีพี่ทีมงานหรือบางคนอะไรแบบเนี้ยบางทีเขารีบเขาขนของอะไรแบบเนี้ย เข้าใจ ด้วยเวลาอะไรแบบไม่อยากให้แสงหมดอะไรแบบบางทีก็ลืมบ้างอะไรแบบเนี้ยก็ได้ขอขมาแล้วก็ไหว้กันใหม่พอตกกลางดึกตกกลางดึกเนี่ยเป็นซีนที่ต้องใช้คาถาจริงเป็นซีนที่ผมเนี่ยจับหัวน้องนักแสดงอีกคนนึงที่เป็นน้องผมแล้วก็สวดซึ่งบทสวดเนี่ยเป็นบทสวดจริงก็เริ่มถ่ายทำกันทุกอย่างราบรื่นทุกอย่างจนเป็นคัทที่ผมกดหัวแล้วก็ผมออกมาพักหลังมอนิเตอร์มันก็จะเป็นห้องดำๆแล้วก็คุมผ้าดำแล้วก็จะมีท่อแอร์เป่าเข้าไปก็จะเป็นห้องที่ผู้กำกับแล้วก็นักแสดงรวมถึงทีมงานอยู่ที่นั่นกันเยอะครับแล้วก็ข้างนอกก็จะถ่ายทำกันอะไรแบบเนี้ยก็ผมก็เข้าไปพักก็ข้างหลังก็จะมีที่นั่งแบบเรียงยาวๆไปแล้วก็มีคน1 2 3 4นั่งเรียงแล้วก็ผู้กำกับก็อยู่ข้างหน้ามอเพราะฉะนั้นด้านข้างมันจะมืดแล้วก็ตรงหน้าผู้กำกับก็จะมีแสงจากมอส่องเข้าไปผมก็ไม่อยากไปรบกวนผู้กำกับเพราะว่าเขากำลังใช้สมาธิอยู่ปกตินักแสดงจะไปนั่งหลังผู้กำกับอะไรผมก็นั่งด้านข้างกับพี่ทีมงานเสร็จปุ๊บผมก็ถ่ายทำพอน้องถ่ายทำเสร็จพอน้องก็ต้องเข้าคู่กับน้ำปิงแล้วก็ออกมาพักน้องก็ถามว่าเอ้าพี่เก่งยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะเก่งก็เลยบอกว่าอ๋อเมื่อกี้มีพี่นั่งอยู่ข้างหลังก็เลยยืนดีกว่ากูไม่เมื่อยอ่ะกูชิลอะไรแบบเนี้ยเสร็จปุ๊บน้องมันก็บอกว่าไม่มีนะพี่ไม่มีใครนั่งอยู่ข้างหลังพี่เลยเก่งก็เลยเอ้าเหรอแต่กูเห็นนะไม่นะพี่ไม่มีใครเลยอะไรแบบเนี้ยใช่เรามั่นใจว่าเป็นคนนั่งจริงเลยใช่ไหมคนนั่งจริงๆซึ่งเราเห็นเป็นผู้ชายแบบนั่งอยู่ข้างหลังอะไรแบบเนี้ยแล้วหลังจากนั้นพอถ่ายทำซีนนี้จบปุ๊บเราเข้ามาในห้องนั้นอีกทีหนึ่งแบบขนมันลุกทั้งตัวเลยมันว่าแบบตั้งแต่ต้นคอลงไปจนถึงเท้าอะไรแบบเนี้ยใช่ก็ผ่านเหตุการณ์นั้นไปจนกลับมาบ้านก็มีเรื่องเล่าตามมาบอกว่าจริงๆเก่งไม่ได้เจอคนเดียวนะทีมงานก็เจอกันเกือบทุกคนแล้วก็มีทีมงานหนึ่งในนั้นที่ประสบอุบัติเหตุด้วยหมายถึงที่นั่นเหรอหรือว่าหลังจากกลับมาหลังจากเลิกกองที่นั่นแล้วทีมงานต้องขนของกลับครับใช่เพื่อที่จะไปถ่ายต่อที่โลตรงปทุมธานีใช่ก็กลับมาก็ประสบอุบัติเหตุปอดฉีกแต่หมายถึงพี่ทีมงานคนนั้นเขาไปลบหลู่อะไรอย่างนี้หรอก็คือพอมาฟังอีกทีหนึ่งพี่ Magic Director ก็เล่าว่าคือที่มันเกิดเหตุการณ์นี้มันแยกออกมาก็คือเขาไปฉี่ตรงคลองหลังบ้านนะครับตรงหลังบ้านตรงคลองใหญ่ๆแล้วก็เขาก็กลับไปเสร็จปุ๊บก็คือตอนที่จะกลับเนี่ยเขาเห็นแบบเป็นวิญญาณแบบหลายคนยืนมุงอยู่ซึ่งไม่ใช่เจ้าที่ที่เข้ามาตอนแรกด้วยที่เขามาถามว่าทำอะไรเป็นแบบเหมือนวิญญาณแบบเล่ร่อนที่อยู่ตรงนั้นอะไรคนละแก๊งใช่มายืนมองอยู่ซึ่งเขาก็ไม่ได้คิดอะไรก็กลับไปจนประสบอุบัติเหตุเสร็จปุ๊บกลับไปแล้วตอนนั้นจำได้ว่าแฟนของพี่คนนี้เขาท้องแล้วก็เหมือนแฟนเขาเห็นว่าแบบเขาก็ตามจากที่นั่นไปที่บ้านด้วยตามกลับไปด้วยใช่ก็หลังจากนั้นก็มาเล่ากันคนนู้นก็เจอคนนี้บ้างเจอเสียงบ้างเจอนั่นบ้างอะไรแต่ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีแล้วกับน้ำปิงโลนี้เราเจออะไรไหมคะเจอเยอะอยู่ครับเยอะเลยเหรอใช่น้ำปิงเจอคือที่มารู้ทีหลังเนี่ยคือเจ้าที่ตรงเนี้ยคือโลเคชั่นนี้มันถูกสร้างตั้งแต่สมัยโน้นเลยเนาะที่แบบเพิ่งมีการสร้างบ้านในลักษณะเนี้ยแล้วมันกลายเป็นว่าคนที่เป็นเจ้าของบ้านนะเขาชอบในเรื่องของแบบงานสายเอนเตอร์เทนอยู่แล้วชอบฟิลมหรสพเลยทำให้บ้านหลังเนี้ยไม่มีใครอยู่ได้
ไม่มีคน มาอาศัยเฉยๆไม่ได้ ลูกหลานมาอยู่เฉยๆได้ แต่มีแต่แบบคนวนเวียนเข้ามาถ่ายหนังอะไรเงี้ยแล้วสิ่งที่น้ำปิงเจอคือตอนที่น้ำปิงเข้าไปแต่งหน้าในเรือนที่ติดกับคลองที่พี่เก่งบอกนะครับ คือกลิ่นตีขึ้นมาเลย เป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นน้ำอบ กลิ่นตี ตีขึ้นมาไม่ใช่กินเท้า ใช่ไม่ ขอ ใช่ โทษ กลิ่นเท้า กินตีขึ้นมา ตีขึ้นมาคือน้ำปิงเปิดประตูเข้าไปแล้วน้ำปิงแบบมันได้กลิ่นเลยอ่ะแล้วมันเป็นกลิ่นเนี้ยซึ่งเราก็ตอนแรกเราก็ ไม่ใช่ บอก พ ว่า งไม่ใช่พร้อมใช่ไหม ไม่ใช่พอน้ำปิงถามย้ำอีกรอบว่ามีใครฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้ไหมหรือมีใครเอาดอกไม้อะไรอย่างงี้มาวางไหมมันก็ไม่มีเพราะว่ามันไม่ได้กลิ่นตลอดมันได้กลิ่นแค่ช่วงที่เราเดินเข้าไปแรกๆแล้วมันก็หายไปเลยแล้วน้ำปิงได้กลิ่นอีกทีตอนที่น้ำปิงไปยืนอยู่หลังข้างบ้านหลังบ้านที่มันจะแบบมีห้องน้ำแยกออกมาน้ำปิงได้กลิ่นตรงนั้นแล้วน้ำปิงก็เลยขอเลขขออะไรแล้วก็ ขออะไรนะลูก ขอเลข ขอเลขจะด้วย สุดยอดเลย แล้ว พี่ช ก็ อบ แล้วก็ แล้วถูกไหมล่ะวันนั้น ถูก ถามจ เฮ้ ริ ย งแล้วเขามาให้ทางไหนอ่ะ ฝันเหรอ เขามาให้เลข ไม่ทางไหนน้ำปิงแค่บอกว่าน้ำปิงก็ทำตามวิธีปกติไหมน้ำปิงบอกว่าถ้ามีอยู่จริงเนี่ยหรือว่าแบบให้โชคกันได้นะ ก็คือเลขไหนก็ได้ให้ฉันจิ้มก็ขอให้เลขนั้นถูก ใช่แล้วสรุปวันนั้นก็คือ ต้องให้ทีมงานพี่อะไรเงี้ยแบบไปตามหาซื้อของไหว้มัน นี่ ให้เลย ถูกเหมือนกันเหรอ นี่ ยังไง คนไปซื้อ ซื้อหมายถึงซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อของไหว้ ซื้อของไหว้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ไม่ได้ของจริง แล้วเขาแบ่งไหม ฮะ เขาแบ่งเราไหม ไม่แบ่ง ไม่แบ่งเลยแต่เรา แล้วใครออกเงินค่าของไหว้ ฮะ ใครออกเงิน เก่งนี่แหละ เลิศ คือประเด็นวันนั้นอ่ะพอถูกปุ๊บหนูเก่งกับแม่เนี่ยต้องไปหาซื้อแล้ววันนั้นอ่ะการที่เราจะไหว้เจ้าที่มันต้องเป็นไก่ที่เป็นตัวแล้วครบทุกองค์ประกอบ เหรอ แต่เราไปซื้อไก่อ่ะเป็นไก่ที่แบบสำเร็จรูปมาแล้ เรา ว ไปซื้อ มาแล้ว เราไปซื้ออกไก่หรือเปล่า ไม่คือหมายถึงว่าไก่ที่สมมติว่าชาวบ้านขายเป็นตัวแล้วแบบตัดหัวออกเนี่ยคือไม่ได้ ไม่ได้ เป็นการตัดไปแล้วต้องเป็นไก่ที่มันยัง ต้องเอาหัวมาด้วย เหมือนที่เราเห็นไปไหว้นี่แหละ ใช่ มีหัวมีขาทุกอย่างครบอะไรอย่างเงี้ยหาไม่ได้วันนั้นอ่ะต้องไปตามหา แต่สุดท้ายก็คือมาไหว้จนได้ ไม่แต่ว่าสิ่งที่น้ำปิงอยากเล่าอีกรอบหนึ่งคือ ว่า ไอ้จังหวะที่เราเตรียมของอะไรเสร็จเนี่ยแล้ว ครั เรา บ จะมาไหว้เนี่ยน้ำปิงไปกับAR ของน้ำปิงเนาะ พี่มุกก็ไปนั่งแล้วก็วางเอาจุดทูบจุดอะไร พอจังหวะที่เราเริ่มไหว้อะเราไหว้ที่จะเอาของปักอะนะปักของนะกลิ่นนี้มันกลับมาอีกแล้ว กลิ่นน้ำอบที่เราได้กลิ่นตอนแรกอะเหรอ อยู่ดีๆมันก็กลับมา เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันถ้ามองในแง่ของความปกติหลักการวิทยาศาสตร์คือถ้ามันมีของอะไรบางอย่างที่มันอยู่ตรงนั้นแล้วมันมีกลิ่นมันจะมีแล้วแต่ตรงเนี้ยมันคือจุดที่ขยับออกมาจากเดือนบ้านเป็นต้นไม้ต้นเดียวที่เขาปลูกแยกออกมา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าต้นไม้นั้นคืออะไร ครับ มันปลูกอยู่บนเนิน แล้วมิ้งก็เลยไปไหว้วางตรงนั้นเพราะ Magic Director บอกว่าต้องวางตรงนี้แล้วหันเข้าไปหาบ้าน อ่า ซึ่งข้างบนมันคือจุดที่คนเห็นว่ามีคนมายืนนะครับ แล้วโหขนลุก ปักทูปปุ๊บกลิ่นมาเล ตอน ย ปักอะคือน้ำปิงปักไว้ปักปุ๊บแล้วแบบพอกลิ่นมันมาน้ำปิงอะไม่กล้าพูดอะไรน้ำปิงก็หันมองหน้าแล้วแบบน้ำปิงอะก็หันมามองหน้าน้ำปิงเหมือนกันเหมือนแบบ ได้กินเหมือนกัน แล้วก็พยักหน้ากันอย่างเงี้ยเหมือนซีนในหนังอะแล้วน้ำปิงก็แบบเฮ้ยของจริงเกินแล้วเราก็แบบอุ๊ยแบบขอบคุณมากที่แบบหมายถึงว่ารับรู้ว่าเราแบบเอาของมาให้มาดีนะแล้วก็แบบสื่อสารคือเขาสำหรับน้ำปิงเขาไม่ได้มีพลังงานแบบ ใช่ ในนี้นะ ไม่ดี ตอนไหว้เราขออย่างดีเลยเขาแบบ ใช่ เอ็นดูลูกด้วยนะคะแบบเราเป็นนักแสดงนะ แบบอยากจะให้โลเคชั่นนี้แบบมันได้ถูกถ่ายทอดออกไปให้คนได้เห็นอะไรเงี้ย เขาไม่ยืน เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจุดนี้หรือเปล่าทำให้เขาเหมือนแบบว่าก็ค่อนข้างเอ็นดูเราอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เลยเป็นเรื่องที่อาจจะไม่ได้รุนแรงเท่าทีมงานคนอื่ ค่ะ นเนี่ยครับ และไอ้โป่งดินนั้นน่ะมันมีอะไรอยู่ในนั้นไหม ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาไม่ได้ไหว้ แต่พี่ Magic Director ให้มาไหว้ อ๋อ แต่ตอนที่ไหว้เสร็จอ่ะเขาบอกว่าอุ้ยแบบทำไมถึงร้องไห้อ่ะทำไมถึงเสียใจทำไมถึงคิดแบบนี้ห้ามคิดแบบนี้นะ หมายถึงเขาบอกใคร เขาบอกเข็มจิลา อุ้ยคือเขาก็คืออินไปกับตัวละครเงี้ย จริง เห เห ร ร อ อใครบอกคุณ พี่ส้มเป็นไงแต่ยังไม่ พี่ รู้ ส้มคือใครอ่ะ พี่ส้มคือ Magic Director เขาเป็นแบบว่าคนรันกองครับ แล้วก็ วิ ขนลุกแล้วก็ เพิ่งรู้ มันจะมีซีนที่น้องอีกคนหนึ่งเป็นซีนที่เขาต้องฆ่าตัวตาย ครับ บนเรือนนั้น ครับ เขาก็มาเหมือนกันเขาก็มาแบบอุ้ยทำไมถึงคิดแบบนี้ โอ้ ทำไมถึงคิดได้แค่นี้อะไรแบบเนี้ย โอ้เขาเอาใจช่วย แล้วเขาอินอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาอินหรือว่าเขาคิดว่าน้องจะทำจริง อ่าก็เป็นได้สองแบบ เขาไม่อยากให้ทำอะไรที่บ้านเขา เข้าใจ แต่รูนี้ของจริง นี่เราปิดกล้องกันไปนานเท่าไหร่ละคะสำหรับเรื่องนี้ ยังไม่ปิดเลย ฮะยังถ่ายอยู่เหรอ ยังถ่าย ยังถ่ายอยู่ฮะยังเหลยอีกนิดนึง อ๋อเหรอ ยังมีโลที่ เฮ้ย
งั้นต้องกลับมาเล่าอีก ยินดี ต้องมาอีก มากเลย นี่เราเมจิกดีเลกเตอร์เขาต้องมีแบบไกด์ไลน์เราไหมว่าสมมติว่าเรา ครับ จบกับกองนี้แล้วเราต้องไปทำพิธีแบบ ไหว้ที่ไหนอีกไหม ล้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหม ช่วงนี้คือเหมือนเข้าวัดทำบุญไปตามสถานที่ แยกย้ายกันเลย ใช่หมายถึงว่าพอว่างปุ๊บเราจัดทริปทำบุญเลยเป็น แต่ต้อง ไหว้ ทำ ขอนแก่นแบบคือต้องทำตลอดไม่งั้นคือเหมือนแบบเราก็พลังอ่อนแล้วพอพลังอ่อนมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ง่ายกับเวลาจิตใจเราไม่นั่นจริงๆมีอีกเรื่องนึงอยาก จริงๆอ่ะพี่นายเห็นว่ามันมีอีกเรื่องนึงที่เราเรียนมา จริงเหรอ ชื่อเรื่องอ่ะใครตามมาจากกอง ไว้คราวหน้าเนอะ ซึ่ง ไว้ เว คราว ลา หน้าทุกคน ไม่พอ เหรอ แต่ถามแค่คำถามสั้นๆ เป็นหินไว้เผื่อน้องจะได้กลับมาอีก ตอนนี้ยังตามอยู่ไหม ของเก่งไม่ตามแล้ว โอ้เก่งก็มีเหรอ เก่งก็มี เฮ้ย เจอทั้งคู่เหรอฮะ แล้วของน้ำปิงอะ ก็ แล้วต่อเวลาไม่ได้เหรอ ได้แต่เซฟอยู่คนเดียวนะ โอเคเฮ้ย น้องคนน้ำปิงก็ไม่คือเขาเท่าที่ได้ยินมาตอนนี้คือเหมือนเขาตามบ้างไม่ตามบ้าง เพราะว่าเหมือนกับเราค่อนข้างมีของปกป้องเยอะแล้วอะไรเงี้ยคือพลังเขาอ่อนและไม่สามารถที่จะมาแบบตามเราได้ตลอดก็คือเหมือนค่อยๆหลุดค่อยๆหายกันไปอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าโลเคชั่นที่เหลือกับซีนที่เหลือยังไงก็ต้องขอให้เจอนะเราจะได้เจอกันอีก ไอ้นี่เป็นคำไปยังไงพี่แปลกๆอะ คืออยากให้น้องกลับมาเล่าอีก อันนี้มีพาร์ทสอง ใช่ เดี๋ยว to be continue นะคะ แต่ว่าตอนนี้ให้เก่งน้ำปิงฝากซีรีส์เข็มจีราต้องรอดหน่อยดีกว่า ครับผมก็ฝากเข็มจีราต้องรอดด้วยนะครับชาวองคารคุมโปงนะครับก็ใครที่ชอบเกี่ยวกับความเชื่อของไทยนะครับชอบเกี่ยวกับความลี้ลับเกี่ยวกับผีแล้วก็ความ BL นะครับก็ขอฝากเข็มจีราต้องรอดด้วยนะครับทุกวันเสาร์เวลา3 ทุ่ม ทุกวันเสาร์เวลา3 ทุ่มครึ่งครับทางช่องวัน31ครับ ครับใช่ครับก็ฝากพี่ๆนะครับชาวอังคารคลุมโปงแล้วก็แฟนๆของเอทามทุกคนเลยนะครับที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ก็สามารถเปิดใจให้กับเข็มจีราต้องรอดก็ได้เชื่อว่าเข็มจีราต้องรอดอาจจะเป็นประตูบานแรกของการเปิดใจให้กับ BL series แบบหลายคนที่ยังไม่เคยดูหรือรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบดูหรือไม่อยากดูลองเปิดใจดูก่อนลองดูก่อนคุณพี่ชิมวันนี้อร่อยวันนี้ชิมพรุ่งนี้อร่อยพรุ่งนี้ชิมวันมะรืนมันก็ยังอร่อยอยู่เพราะตอนนี้ EP 4แล้วยังมีให้ดูอีกหลากหลาย EP ก็ยังไงฝากด้วยนะครับเชื่อว่าคนที่รักในเรื่องของความเชื่อความหลอนน่าจะต้องถูกใจซึ่งพอไปดูแบบเหมือนคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็บอกนะว่ามันคือเหมือนเขาเรียกว่าดูแล้วมันไม่ได้แค่มันมีแค่เรื่องฟินหรือว่าเรื่องจิ้นอย่างเดียวแต่ว่าเขาได้ดึงศักยภาพของพวกคุณในฐานะนักแสดงออกมาด้วยสุดๆ เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ด้วยครับที่แบบความเป็นไทยที่เราใส่ลงไปแล้วก็ขอฝากเวอร์ชันอันคัดด้วยครับที่ไอฉีอีครับเวลา4 ทุ่มครึ่งทุกวันเสาร์ก็จะออนหลังจากสดเสร็จก็ไปที่ไอฉีอีไปดูอันคัดกันได้ก็จะมีแบบมีผีจริงไหมอันคัดอ่ะผีเพิ่มเราคาดหวังนะอยากเห็นเลยแหละไม่แต่ว่าสเต็ปทุกคนบอกว่าอุ๊ยทุกวันเสาร์ของฉันเปลี่ยนไปอยากถึงวันเสาร์แล้วอยากถึงวันเสาร์แล้วอะไรเงี้ยสเต็ปคือต้องเริ่มดูสดก่อน3 ทุ่มครึ่งมาดูก่อนเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าตัดให้ดูภาพเห็นภาพรวมเห็นแบบว่าใดๆที่ช่องวัน31นะครับแล้วก็ดูอันคัดเวอร์ชันต่อที่ไอชีอันคัดเวอร์ชันเนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชันแบบชั่วโมงเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะมีดีเทลอีสเตอร์เอ็กบางอย่างที่มันเล่าไซส์สตอรี่ของตัวละครซึ่งอยากให้ได้ดูจริงๆเพราะว่าทั้งสองแพลตฟอร์มแหละเพราะว่ามันก็เป็นอีกมูดหนึ่งใช่ครับมันก็จะมีความแบบน่ากลัวเพิ่มขึ้นมีเส้นเรื่องที่มันละเอียดขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ฝากดูอันคัทในชีแล้วก็ดูสดทางช่องวัน31ด้วยครับเชื่อไหมนอกจากได้เรื่องผีวันนี้ความรู้ใหม่ในชีวิตพี่คือการมีเมจิกดีเลกเตอร์ในกองถ่ายเขาอยู่ตรงนี้ป่ะจริงเหรออยู่ป่ะไม่อยู่คือยังไงพี่อยากเจอเขาวันนี้เลยไม่เผื่อแบบว่าเขาอยู่ตรงนี้ด้วยสิ่งหนึ่งที่ตลกมากคือเขาต้องทำบุญทุกวันเสาร์อาทิตย์หมายถึงว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยถ่ายเข็มจีราเสาร์ที่เขาจะไปละเติมวันหยุดเขาแล้วสิ่งที่เขาต้องใช้เยอะสุดคือใช้พลังงานไปกับการแบบขอให้พื้นที่นั้นฝนไม่ตกขอให้ฝนไม่ตกนี่สำคัญที่สุดเลยอันนี้เป็นสิ่งที่ครั้งแรกไม่เชื่อแต่ผ่านมา60 ครั้งเนี่ยเชื่อสนิทใจแล้วของจริงครั้งที่ขอเกือบทุกครั้งอ่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราถ่ายหน้าฝนโอ้โหที่ผ่านมาเป็นใช้ฝนหมดเลยซึ่งพี่ส้มใช้พลังงานแบบการดิวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของงานแต่ว่าน้ำปิงใช้เป็นเรื่องของการขอเลขอะไรเนาะก็แล้วแต่คนชอบไงแล้วแต่คนชอบมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นการแบบว่าอยากจะก้าวไปเป็นหัวแถวไงครับใช้พ
ความสามารถของเข็มจีราที่เราได้มาโดยที่ไม่ได้เต็มใจนักในการที่จะก้าวไปเป็นหัวแถว ดีลธุรกิจ ใครที่อยาก กัน ก้าวไปเป็นหัวแถวก็มาลองใช้ชีวิตแบบเข็มจีราดูแล้วกันครับ แต่ว่าไม่มีพ่อครูไปซื้อไก่ให้นะคะขอบคุณเก่งน้ำปิงนะ ขอบคุณครับคุณเก่งครับ ขอบคุณเจด้วยนะคะติดตาม ทางขอบคุณอังคารคุณปง ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณโปนด้วยครับ ครับติดตามซีรีส์เข็มจีราต้องรอดนะคะ เดี๋ยวอังคารหน้าเรามาฟังเรื่องผีพร้อมกันวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่พันท้ายต้นตำรับความอร่อย เข้มข้นโดนใจ อร่อยคำไหนคำนั้น อย่าปล่อยให้ชีวิตสะดุดถ้าเริ่มเจ็บ ให้รีบจบด้วย Propolis Plus สเปรย์บรรเทาอาการเจ็บคอ และอาหารแมวมีมี่ขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียวเรทญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจกพุง